สวัสดีครับผมพี่น้องครับอีสานสายหล่าครับมือนี่ตัวของเขาชาวาร้องเบิงนะครับผมแต่โมเมนนกตัวครับนี่เป็นนกที่ผมวานแหมาได้ครับผมจะใส่ลำโพงเปิดครับรอมันครับผมรอมันจีเขาว่าเดี๋ยวรอรุ่นนะครับผมปลาสิเป็นยังไงนกขันเต็มเลยครับนกปลาแถวนกเขาชาวาแถวนี้หลายครับแถวเงี้ยผมนี่หลายหมูผมปล่อยไปกับมีนะครับหมูที่ผมเลี้ยงตะกี้ขันดีครับผมเปิดเสียงหล่อมันมาอยู่ครับมันมาเบิ้งเดี๋ยวร้องเบิ้งมันจะเหยียบบ่นี่เหยียบพะเนียดวะผมก็ห่างไว้นี่เลยครับหลังคาครับร้องเบิ้งผมเอาลำโพงไว้ข้างหลังนะครับเปิดเสียงของเขาชาวบ้านครับแต่อาจสิบ่ได้ทายพี่น้องเบิ้งได้ครับการมันเต็มมันหามันโดนครับผมเดี๋ยวผมจะทายตอนมันถือให้เบิ้งเด้อรอรุ่นครับผมนกชาวบ้านขันเต็มเลยครับครับผมเดี๋ยวเป็นการเสียเวลาเนาะรอรุ่นครับครับผมใส่ไปครับนี่ก็ลำโพงเอาไว้นี่ครับห่างไว้อย่างสีเลยครับเขาหลายครับรอรุ่นครับผมบ่ได้ถ่ายด้วยครับเพราะว่าผมจะใส่โทรศัพท์เปิดบลูทูธนะครับผมแบบรอรุ่นตอนมันถือนะครับเกือบหมานครับผมติดตามครับเป็นไงครับผมพี่น้องครับใส่เวลาพอ10 นาทีครับสูตรนี่ได้ผลกันครับนี่พี่น้องเป็นไงครับก็จำเป็นต้องไปใส่นกต่อครับผมเป็นได้ครับผมโอ้สุดยอดครับสูตรนี่พี่น้องเอาไปร้องเลยได้ครับนี่ผมบ่ได้เฟกได้ครับนี่เดี๋ยวขันโบเซียว่าผมเอานกมาใส่หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเอาไปให้เบิ้งอีกตัวหนึ่งนะครับผมมีนกที่ตึกแหมาได้อยู่2 ตัวนะครับผมเอาตัวนั้นมาเป็นตัวหล่อนะครับได้ครับตัวนี้โอ้เสียงดีด้วยครับนกแถวบ้านผมทางขายเฮี้ยนผมมีตัวเสียงดีๆครับนกชาวานะครับตัวนั้นก็อยู่ในกรงคือเก่าครับเดี๋ยวครับนี่เห็นไหมตัวนี้อยู่ในกรงครับนี่ครับเรียบร้อยครับผมเห็นไหมครับบ่ต้องไปใส่นกต่อยมันหยาบครับผมสุดยอดที่กันนี่สูตรนี่นกชาวาเป็นนกตัวไงครับอะไรก็ได้โอ้งามเลยครับตัวสุดยอดครับไปเลี้ยงไว้ครับตัวนี้มันเป็นนกขันดีอยู่แถวนี้นะครับตัวนี้มันคุ้มอยู่นี่เรียบร้อยครับเอากรงมาใส่ครับนี่ครับนกแม่ขันได้ครับเดี๋ยวนะพี่น้องครับนกแม่ครับวัวโตอยู่หน้าบ้านครับไปต่อครับไหนครับผมโอ้ผมมีโกงใส่ครับบ้านเป็นยังไงเป็นยังไงดีวะพี่น้องตัวนี้เป็นนกตัวเนาะเป็นตัวได้ครับผมมีกรงใส่ครับกรงห่างๆครับได้ก้อนใส่เลยบุญเป็นนกชาวบ้านตั้งสมัยตะกี้ครับห่างครับดูนกครับผมสำหรับมือนี้กับหมาครับได้เยอะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับสูตรนี้ได้ผลครับได้ผลดีครับพี่น้องครับสำหรับมือนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชมนะครับผมขอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ